ค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ห้องเรียนอนุบาลบายครูปุ๋ยระดับชั้นอนุบาล 1โรงเรียนบ้านวังหินมาพบกับครูปุ๋ยอีกเช่นเคยนะคะและในสัปดาห์นี้ครูปุ๋ยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นให้เด็กๆรอชมได้เลยนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆจากเพลงที่ปุ๋ยให้เด็กฟังไปนั้นนะคะเด็กๆทราบไหมคะว่าชื่อเพลงว่าอะไรเอ่ยชื่อเพลงว่าเสียงสัตว์นะคะและในบทเพลงก็ได้มีสัตว์ต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าในสัปดาห์นี้ครูปุ๋ยพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันนะใช่แล้วค่ะในสัปดาห์นี้ครูปุ๋ยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยสัตว์โลกน่ารักนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วตามครูปุ๋ยมาเรียนกันได้เลยค่ะมาค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนั้นครูปุ๋ยจะพาเด็กๆไปดูสัตว์จากสถานที่ต่างๆกันนะคะและจากทั่วโลกเลยนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วตามครูปุ๋ยไปดูกันได้เลยค่ะวิดีโอที่เด็กได้รับชมกันไปนะคะก็มีสัตว์ต่างๆมากมายนะคะในโลกใบนี้ซึ่งจะมีรูปร่างลักษณะและมีที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันนะคะเรา
จึงใช้แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะในการแยกแยะชนิดและประเภทของสัตว์ต่างๆนะคะเช่นสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่าค่ะวันนี้ครูปุ๋ยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กับสัตว์ประเภทต่างๆกันนะคะสัตว์บกเป็นสิ่งมีชีวิตมีทั้ง2 ขาและ4 ขานะคะไม่นับคนค่ะจะอาศัยใช้ชีวิตอยู่บนบกส่วนใหญ่เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ใหญ่นะคะเช่นยีราฟม้าวัวสิงโตแกะม้าลายนะคะเป็นต้นค่ะเด็กๆสัตว์น้ำสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำหรือมีวงจรชีวิตส่วนหนึ่งอยู่ในน้ำหรือดำเนินชีวิตอยู่ในน้ำนะคะหรืออาศัยอยู่ในบริเวณที่มีน้ำท่วมหลังได้แก่กุ้งหอยปูปลานะคะสัตว์น้ำที่ใช้เป็นอาหารได้แก่สัตว์น้ำในกลุ่มปลาได้แก่ปลาชนิดต่างๆนะคะและยังมีปลาในน้ำเค็มด้วยนะคะเด็กๆสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกคือสัตว์ที่มีผิวหนังนิ่มเปียกชื้นไม่มีเกล็ดออกลูกเป็นไข่นะคะสู่ตอนต้นของชีวิตจะอาศัยอยู่ในน้ำเมื่อเติบโตจะมาอาศัยอยู่บนบกนะคะเช่นกบเขียดอึ่งอ่างค้างคกเต่าจระเข้ค่ะสัตว์ป่าคือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่านะคะได้แก่กวางเก้งเสือและช้างสัตว์เหล่านี้จะอาศัยอยู่ในป่าและดำเนินชีวิตอยู่ในป่านะคะเด็กๆสัตว์เลี้ยงมีหลายประเภทนะคะเด็กๆมีที่เลี้ยงไว้ใช้งานได้แก่ช้างม้าวัวควายเลี้ยงเป็นอาหารนะคะได้แก่หมูไก่เป็ดวัวปลาและที่เลี้ยงไว้ดูเพื่อความเพลิดเพลินได้แก่ปลานกสุนัขแมวค่ะเรามาดูประโยชน์ของสัตว์ต่อมนุษย์กันนะคะเด็กๆประโยชน์ของสัตว์ต่อมนุษย์นะคะใช้เป็นอาหารเลี้ยงชีพได้แก่ใช้เนื้อหมูเนื้อไก่ประกอบอาหารนะคะใช้เป็นพาหนะหรือแรงงานบรรทุกสิ่งของนะคะและให้ความเพลิดเพลินสัตว์บางชนิดให้ความเพลิดเพลินกับเจ้าของนะคะเช่นนกแมวหมาบางชนิดใช้ทำเครื่องนุ่มห่มนะคะและบางชนิดใช้ทางการแพทย์สำหรับการทดลองตัวยาใหม่ๆนะคะรวมถึงการทำให้เกิดรายได้ในครัวเรือนจากการเลี้ยงสัตว์ต่างๆด้วยนะคะเด็กๆและการป้องกันอันตรายจากสัตว์บางชนิดที่มีพิษนะคะเราควรหลีกเลี่ยงการไปอยู่ในที่รกนะคะหากจำเป็นต้องเข้าไปอยู่ในพื้นที่รกหรืออันตรายนะคะอาจจะถูกสัตว์มีพิษกัดต่อยได้เด็กๆควรแต่งกายให้มิดชิดนะคะและสวมอุปกรณ์ป้องกันเช่นรองเท้าบูทหน้ากากถุงมือหมวกคลุมศีรษะเป็นต้นนะคะทั้งนี้หากไม่จำเป็นนะคะเด็กๆไม่ควรเข้าไปอยู่ในพื้นที่รกร้างหรืออับชื้นนะคะเด็กๆสุดท้ายนี้นะคะครูปุ๋ยขอฝากเด็กๆในเรื่องของความเมตตากรุณาต่อสัตว์นะคะเด็กๆควรมีจิตใจเมตตากรุณาต่อสัตว์ไม่รังแกสัตว์นะคะและเมื่อเด็กๆนำสัตว์มาเลี้ยงนะคะเด็กๆต้องเลี้ยงด้วยความรักดูแลเอาใจใส่ให้อาหารพวกเด็กสัตว์เลี้ยงของเด็กๆด้วยนะคะเป็นยังไงกันนะคะเด็กๆหน่วยสัตว์โลกน่ารักสนุกไหมเอ่ยและวันนี้ครูปุ๋ยยังมีกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างนะคะนั่นก็คือกิจกรรมนิทานแสนสนุกนะคะเด็กๆอยากฟังนิทานจากครูปุ๋ยกันหรือยังคะถ้าอยากฟังนิทานแล้วตามไปฟังกันได้เลยค่ะนิทานเล่าไปพับไปเรื่องตัวอะไรอยู่ในบ้านผีสิงเรื่องโดยรองศาสตราจารย์กุลวราชูพงษ์ไพโรจน์ณ ชายป่าแห่งหนึ่งมีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่บ้านหลังนี้มีหน้าตาประหลาดมากเลยค่ะเด็กๆเพราะว่าหลังคาของบ้านตั้งอยู่บนพื้นดินค่ะชาวบ้านต่างล่ำลือกันว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านผีสิงเพราะบ้านหลังนี้จะมีเสียงดังกุกกักกุกกักกุกกักอยู่ตลอดเวลาค่ะเด็กๆอยู่มาวันหนึ่งมีนายพราน2 คนเป็นเพื่อนรักกันต่างสงสัยในบ้านหลังนี้เลยพากันมาที่หน้าบ้านหลังนี้ค่ะเด็กๆพอมาถึงหน้าบ้านหลังนี้ก็มีเสียงดังกุกกักกุกกักนายพรานทั้ง2เลยเดินเข้าไปในบ้าน
ขณะที่นายพรานทั้งสองเดินเข้าไปในบ้านนั้นประตูบ้านก็ได้ปิดลงมานายพรานทั้งสองเกิดความตกใจเป็นอย่างมากก็ช่วยกันเปิดประตูบ้านแต่ประตูบ้านหลังนี้มีบานใหญ่มากเลยค่ะเด็กๆนายพรานทั้งสองจึงช่วยกันออกแรงเปิดประตูบ้านหลังบานที่1ค่ะ1 2 3อึ๊บได้แล้วค่ะนับเด็กๆมาเปิดประตูบ้านหลังที่2กันเลยนะคะ1 2 3อึ๊บได้แล้วค่ะเมื่อประตูบ้านเปิดออกมานายพรานทั้งสองก็วิ่งออกไปอยู่ที่หน้าบ้านแล้วก็ยังได้ยินเสียงดังกุกกักกุกกักจากในตัวบ้านนายพรานทั้งสองจึงเดินพากันเดินอ้อมไปหลังบ้านและเมื่อมาถึงหลังบ้านก็ยังมีเสียงดังกุกกักกุกกักอยู่ในบ้านหลังนี้นายพรานทั้งสองจึงปีนขึ้นไปบนห้องใต้หลังคาทันใดนั้นที่นายพรานปีนขึ้นไปห้องใต้หลังคาก็ได้ถล่มลงมาค่ะเด็กๆและนายพรานก็ได้เจอกับตัวอะไรก็ไม่ทราบนะคะอยู่ในบ้านหลังนี้เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าเป็นตัวอะไรมันมีตากลมๆส่วนตรงโตด้วยนะคะเด็กๆแล้วก็มีจมูกยาวๆยื่นออกมาด้วยค่ะเด็กๆตัวอะไรนะเด็กๆทราบไหมคะว่าเป็นตัวอะไรตัวอะไรนะคะตัวอะไรนี่ค่ะใช่แล้วค่ะเป็นตัวหมาป่านั่นเองค่ะเด็กๆนิทานเรื่องนี้นะคะสอนให้รู้ว่าอย่ากลัวอะไรกับสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นนะคะนิทานจบแล้วเด็กๆมาตกแต่งใบหน้าของพี่หมาป่าวันนี้นะคะแล้วส่งมาให้คุณครูปุ๋ยในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ